สถาปัตยกรรมกอธิกที่มียอดแหลมพุ่งทะยานเสียดฟ้าของมหาวิหารในยุโรปที่ดูยิ่งใหญ่อลังการวิจิตรสวยงามแท้จริงแล้วประกอบขึ้นมาจากเลือดหยาดเหงื่อการเสียสละและความบ้าคลั่งทางวิศวกรรมที่ท้าทายขีดจำกัดของยุคสมัยกำแพงหินและกระจกสีซุกซ่อนความลับทางวิทยาศาสตร์เคมีโบราณรหัสลับของสมาคมช่างฝีมือตลอดจนตำนานดำมืดที่แลกมาด้วยชีวิตแม้ในยามที่โลกถูกแผดเผาด้วยไฟสงครามโครงสร้างเหล่านี้ก็ยังรอดพ้นมาได้ด้วยวีรกรรมของมนุษย์ตัวเล็กๆผู้กล้าหาญคลิปนี้จะพาทุกคนไปถอดรหัสความจริงเบื้องหลังประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนไว้ใต้เงาหินโบราณสุดอลังการเหล่านี้กันครับอารามแซงเดอร์นีตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสสถานที่แห่งนี้เป็นจุดกำเนิดของหน้าประวัติศาสตร์ศิลปะยุโรปเดิมทีเป็นเพียงโบสถ์หลังเล็กๆที่สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 5 เพื่อครอบหลุมฝังศพของนักบุญเดอร์นีมรณะสักขีองค์สำคัญของปารีสต่อมาในปีค.ศ. 775อาคารได้รับการขยายให้เป็นมหาวิหารสไตล์คาโรลิงเจียนที่มีความยาวถึง80 เมตรประดับด้วยเสาหินอ่อนและเพดานไม้ขนาดใหญ่สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสุสานหลวงอย่างเป็นทางการของกษัตริย์ฝรั่งเศสโดยกษัตริย์ฝรั่งเศสเกือบทุกพระองค์ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 10 ถึง 18 นั้นถูกฝังอยู่ที่นี่ทว่าเมื่อถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 12 อารามอันยิ่งใหญ่กลับตกอยู่ในสภาพทรุดโทรมมืดทึบและไม่สามารถรองรับฝูงชนที่หลั่งไหลมาแสวงบุญได้จนเกิดเหตุการณ์ผู้คนเบียดเสียดกันจนขาดใจตายอธิการอารามซูเชได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและได้รับแรงบันดาลใจจากคริสตศาสนวิทยาโดยเชื่อว่าโลกทางกายภาพคืออุปลักษณ์ที่สะท้อนถึงพระผู้เป็นเจ้าเขาจึงริเริ่มปรัชญาลุกส์โนวาหรือแสงใหม่แสงสว่างทางธรรมชาติที่สาดส่องเข้ามาจะถูกชำระให้บริสุทธิ์ผ่านกระจกสีและแปลเปลี่ยนเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ยกระดับจิตวิญญาณมนุษย์ได้สถาปนิกต้องปฏิวัติโครงสร้างโดยทิ้งซุ้มโค้งครึ่งวงกลมแบบสถาปัตยกรรมโรมาเนสที่ทำให้กำแพงต้องหนาทึบและเปลี่ยนมาใช้ซุ้มโค้งแหลมและเพดานโค้งแบบสันซึ่งทำงานร่วมกันเสมือนโครงกระดูกโครงสร้างนี้ช่วยถ่ายเทน้ำหนักลงสู่แนวดิ่งทำให้ผนังรับน้ำหนักน้อยลงและสามารถเจาะช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ได้ซูเชสร้างส่วนท้ายของโบสถ์ฝั่งตะวันออกหรือเชเวโดยใช้เวลา3 ปี 3 เดือน 3 วันซึ่งเป็นตัวเลขมงคลอันเป็นสัญลักษณ์ของตรีเอกานุภาพตามความเชื่อของคริสเตียนมหาวิหารแคนเทอร์เบอรีตั้งอยู่ในมณฑลเคนต์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษสถานที่แห่งนี้คือศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของนิกาย Church of England และมีจุดเริ่มต้นย้อนกลับไปถึงคริสตศตวรรษที่ 597 เมื่อนักบุญออกัสตินเดินทางมาเผยแผ่ศาสนาอาคารที่เห็นเขาโครงในปัจจุบันเริ่มสร้างใหม่โดยอัครมุขนายกแลนฟรังในปี 1070 หลังจากเหตุเพลิงไหม้โดยสร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมโรมาเนสที่มีผังพื้นเป็นรูปไม้กางเขนหรือครูซิฟอร์มมหาวิหารแห่งนี้กลายเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกฉาบด้วยเลือดของทอมัสอาบักเกตอัครมุขนายกที่ถูกลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยมภายในวิหารเมื่อปี 1170 การลอบสังหารเกิดจากพระราชประสงค์ที่พลั้งเผลอของกษัตริย์เฮนรี่ที่ 2 แห่งอังกฤษสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วยุโรปจนกษัตริย์เฮนรี่ต้องแสดงความสำนึกผิดด้วยการเดินเท้าเปล่ามายังวิหารและยอมให้พระภิกษุใช้แส้เฆี่ยนตีที่แผ่นหลังของพระองค์ 4 ปีต่อมาเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ได้ทำลายล้างวิหารจนวอดวายการบูรณะตกเป็นหน้าที่ของวิลเลียมแห่งซองสถาปนิกชาวฝรั่งเศสผู้นำศิลปะกอธิกมายังเกาะอังกฤษการก่อสร้างในยุคนั้นคืองานที่แลกด้วยชีวิตเนื่องจากไม่มีกฎหมายความปลอดภัยวิลเลียมประดิษฐ์เครื่องจักรกลมากมายเพื่อยกหินและหนึ่งในนั้นคือปั้นจันกงล้อหรือเอคิวโรซึ่งแปลว่ากระรอกคนงานต้องเข้าไปเดินปั่นกงล้อขนาดใหญ่เพื่อยกก้อนหินหนักกว่า600 กิโลกรัมขึ้นสู่ที่สูงในปี 1178 ขณะวิลเลียมกำลังควบคุมงานบนความสูง50 ฟุตหรือประมาณ15 เมตรนั่งร้านไม้เกิดพังทลายลงมาทำให้เขาร่วงหล่นกระแทกพื้นจนเป็นอัมพาตและต้องกลับไปเสียชีวิตที่ฝรั่งเศสการเวลาล่วงเลยมาจนถึงสงครามโลกครั้งที่ 2ในปี 1942 กองทัพอากาศเยอรมันทิ้งระเบิดเพลิงลงมาบนหลังคาวิหารแคนเทอร์เบอรีอาสาสมัครหน่วยเฝ้าระวังไฟเสี่ยงชีวิตปีนขึ้นไปบนหลังคาวิหารที่กำลังลุกไหม้และใช้เท้าเตะลูกระเบิดเพลิงให้ตกลงมาที่พื้นดินเบื้องล่างก่อนที่มันจะเผาวิหารทิ้ง
วีรกรรมนี้ช่วยรักษามรดกจากยุคกลางแห่งนี้ให้รอดพ้นความพินาศมาได้มหาวิหารชาร์ตตั้งอยู่ในแคว้นซองวาเดลัวประเทศฝรั่งเศสห่างจากกรุงปารีสลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ100กิโลเมตรมหาวิหารแห่งนี้โดดเด่นอยู่บนยอดเนินเขาจนสามารถมองเห็นยอดแหลมได้จากทุ่งนาที่อยู่ห่างไกลออกไปในทางภูมิศาสตร์พื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่พิกัดลัติจูด 48.4439 องศาเหนือในยุคโบราณที่นี่เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกดรูอิดนักบวชชนเผ่าเซลติกที่บูชาแหล่งน้ำพุธรรมชาติและถ้ำใต้ดินก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเข้ามาแทนที่โครงสร้างในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วระหว่างปี 1190 ถึง 1220 หลังจากที่โบสถ์หลังเดิมถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่ทำลายลงในปี 1194 วิหารชาร์ตได้รับการยกย่องว่าเป็นจุดสูงสุดของศิลปะกระจกสีแห่งยุคกลางและความลับที่ซ่อนอยู่ในแผ่นกระจกคือวิทยาศาสตร์เคมีชั้นสูงสีที่สร้างความพิศวงที่สุดคือสีน้ำเงินชาร์ตสีน้ำเงินเข้มสว่างไสวที่เกิดจากการผสมโคบอลต์ออกไซด์เข้ากับโซเดียมในเตาหลอมความร้อนสูงสำหรับรายละเอียดที่ต้องการความประณีตเช่นใบหน้าคนช่างจะใช้สีทึบแสงที่เรียกว่ากรีไซด์ซึ่งถูกผสมขึ้นจากผงตะไบแก้วผงเหล็กออกไซด์ผสมเข้ากับน้ำส้มสายชูหรือน้ำปัสสาวะเพื่อให้ได้เนื้อสีที่ยึดติดกระจกได้ดีเมื่อนำไปเผาไฟความไม่สม่ำเสมอของเนื้อกระจกทำมือและสิ่งเจือปนตามธรรมชาติช่วยให้แสงสะท้อนระยิบระยับอย่างมีมิติทำให้สีเหล่านี้ลอกเลียนแบบได้ยากในปัจจุบันวิหารชาร์ตยังซ่อนความลับทางดาราศาสตร์โดยบนแผงกระจกสีวงจักรราศีมีรูปทรงเรขาคณิตเวสิกาพิซิสเชื่อมต่อกับระหว่างราศีมีนและราศีกันเพื่อแสดงถึงจุดสิ้นสุดของวัฏจักรดาราศาสตร์โบราณบนพื้นหินของวิหารมีตะปูแห่งนักบุญจรฝังอยู่ในอดีตกระจกสีช่องหนึ่งถูกเจาะและใส่แผ่นโลหะเพื่อทำหน้าที่เป็นแคมิราออฟสกูราในวันคริสต์มายันลำแสงอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงที่มีขนาด22มิลลิเมตรจะส่องลงมาทับที่หัวตะปูขนาด22มิลลิเมตรบนพื้นพอดีอย่างแม่นยำแต่น่าเสียดายที่ในปี 1952 ช่างซ่อมกระจกได้ถอดแผ่นโลหะออกและใส่กระจกเจาะรูที่ใหญ่กว่าลงไปทำให้ปัจจุบันลำแสงนี้ขยายกว้างถึง117มิลลิเมตรและสูญเสียความแม่นยำทางดาราศาสตร์ไปตลอดกาลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เกือบถูกทำลายล้างในเดือนสิงหาคมปี 1914 กองทัพอเมริกันเตรียมยิงปืนใหญ่ทำลายหอคอยวิหารเพราะเชื่อว่ามีผลซุ่มยิงเยอรมันซ่อนอยู่พันเอกเวลบอนบาร์ตันกิฟฟิธจูเนียร์ฝ่าดงกระสุนเข้าไปพร้อมกับพลขับรถจิ๊ปปีนบันไดหิน290ขั้นขึ้นยอดหอคอยเพื่อพิสูจน์ความจริงเขาแกว่งแขนและสั่นระฆังตะโกนลงมาว่าไม่มีข้าศึกช่วยระงับการยิงได้ทันเวลาก่อนที่เขาจะออกไปรบต่อในหมู่บ้านใกล้เคียงและถูกยิงเสียชีวิตในวันเดียวกันในขณะเดียวกันก่อนหน้าที่ทหารเยอรมันจะถอยทัพก็ได้แอบติดตั้งวัตถุระเบิดจำนวนมากไว้เพื่อถล่มวิหารแต่ทหารอเมริกันชื่อเลโอนาร์ด H. สมิธสามารถกู้ระเบิดได้อย่างเฉียดฉิวมหาวิหารชาร์ตจึงรอดพ้นจากเงื้อมมือของทั้งสองกองทัพมาได้อย่างปาฏิหาริย์มหาวิหารโคโลนตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไรน์ประเทศเยอรมนีปัจจุบันครองสถิติเป็นโบสถ์ที่สูงเป็นอันดับ3ของโลกด้วยความสูง 157.38 เมตรอาคารนี้ถูกสร้างทับบนพื้นที่เดิมของมหาวิหารฮิลเดอร์บอลที่ถูกไฟไหม้ทำลายไปในปี 1248 วัตถุประสงค์หลักของการสร้างคือเพื่อประดิษฐานหีบพระบรมสารีริกธาตุของ3กษัตริย์ที่อัญเชิญมาจากมิลานในปี 1164การออกแบบที่ยิ่งใหญ่นี้ทำให้ฐานรากของวิหารต้องขุดลึกลงไปอย่างมากและใช้หินหนักถึง 120,000 ตันค้ำยันอยู่ใต้ดินตำนานเล่าว่ามาสเตอร์แกฮาร์ดสถาปนิกคนแรกเครียดกับการสร้างวิหารจนต้องทำสัญญากับปีศาจเมื่อเขาแพ้พนันเรื่องของการสร้างท่อส่งน้ำจากคำใบ้ที่เขาเผลอละเมอพูดออกมาให้ภรรยาฟังทำให้ปีศาจส่งเป็ดสีแดงว่ายน้ำมาตามท่อได้สำเร็จเขาจึงสิ้นหวังและตัดสินใจกระโดดลงจากนั่งร้านเสียชีวิตเหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่าดอมสตรูสโดยประวัติศาสตร์จริงบันทึกไว้ว่ามาสเตอร์แกฮาร์ดได้พลัดตกลงมาจากนั่งร้านและเสียชีวิตลงในปี 1271 ทิ้งให้วิหารแห่งนี้ใช้เวลาสร้างยืดเยื้อยาวนานถึง632 ปีความแข็งแกร่งของโครงสร้างนี้ได้รับการพิสูจน์ในสงครามโลกครั้งที่2เมืองโคโลนโดนโจมตีทางอากาศถึง262 ครั้งจนราบเป็นหน้ากรอง
แต่มหาวิหารยังคงยืนหยัดแม้จะโดนระเบิดเจาะทะลุหอคอยจนเกิดรอยโหว่ขนาด10 เมตรรอยโหว่นั้นถูกอุดซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนด้วยอิฐแดงธรรมดาซึ่งต่อมาถูกเรียกว่าดอมพรอมเบหรือรอยประทับแห่งโคโลนเพื่อพยุงไม่ให้หอคอยถล่มขณะที่ซากปรักหักพังยังคุกรุ่นบาทหลวงทหารร่มชาวอเมริกันฟิลิปแฮนนันได้บุกเข้ามาตั้งจุดตรวจภายในวิหารเพื่อปกป้องสมบัติล้ำค่าและอัฐิของ3 กษัตริย์ไม่ให้ถูกลักขโมยในยามสงครามเมื่อมีการบูรณะรอยแผลอิฐแดงในยุคปัจจุบันระหว่างปี 1995 ถึง 2005 แทนที่ช่างจะสลักหินเป็นลวดลายยุคกลางแบบเดิมพวกเขากลับเลือกสลักหินปิดรอยแผลด้วยลวดลายพืชพันธุ์สมัยใหม่เช่นใบโคลเวอร์และดอกแบล็กไอซูซานเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ารอยแผลนี้ถูกเยียวยาและวิหารกอธิกคือสิ่งมีชีวิตที่เติบโตต่อเนื่องไม่เคยหยุดนิ่งปัจจุบันมหาวิหารโคโลนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี 1996 และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในประเทศเยอรมนีโดยมีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยสูงถึง 20,000 คนต่อวันกลไกทางสังคมที่ซ่อนอยู่หลังม่านศิลาของการสร้างมหาวิหารคือสถานที่ที่เรียกว่าสำนักช่างสำนักช่างเป็นอาคารเฉพาะกิจที่ตั้งอยู่ติดกับเขตก่อสร้างมหาวิหารเป็นทั้งที่ทำงานวาดแบบแปลนที่รับประทานอาหารและที่ประชุมลับของเหล่าช่างแกะสลักหินช่างไม้และช่างทำปูนโดยช่างเหล่านี้รวมกลุ่มกันเป็นกิลด์หรือสมาคมอาชีพอย่างเป็นระบบและทรงอิทธิพลบนก้อนหินในมหาวิหารหลายแห่งจะพบรอยสลักเล็กๆที่เรียกว่าเครื่องหมายช่างหินแต่ละก้อนจะถูกประทับเครื่องหมายเพื่อระบุตัวตนของช่างผู้แกะสลักโดยใช้เป็นหลักฐานในการเบิกค่าแรงและตรวจสอบคุณภาพงานกิลด์ปกปิดความรู้ทางวิศวกรรมเป็นความลับขั้นสูงสุดช่างก่อสร้างที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างเมืองจะใช้ระบบรหัสลับการจับมือและรหัสผ่านเฉพาะกลุ่มเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นสมาชิกกิลด์มีความสำคัญทางศาสนาอย่างลึกซึ้งในยุคที่คริสตจักรเชื่อเรื่องแดนชำระหรือสถานที่รับโทษชั่วคราวก่อนขึ้นสวรรค์กิลด์ทำหน้าที่เป็นเสมือนประกันชีวิตทางวิญญาณสมาชิกต้องปฏิบัติตามศีลธรรมอย่างเคร่งครัดห้ามเล่นการพนันและห้ามขโมยเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของกลุ่มเชื่อกันว่ายิ่งสมาชิกมีศีลธรรมสูงคำอธิษฐานเมื่อมีสมาชิกเสียชีวิตก็จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์และช่วยดึงวิญญาณออกจากแดนชำระได้เร็วขึ้นเมื่อยุคทองของการสร้างมหาวิหารสิ้นสุดลงสมาคมช่างหินได้เปิดรับกลุ่มคนชนชั้นสูงและนักปรัชญาเข้ามาเป็นสมาชิกและเปลี่ยนรูปแบบไปสู่สมาคมลับระดับโลกในนามฟรีเมสันเครื่องมือช่างที่เคยใช้สร้างวิหารถูกแปลสภาพให้กลายเป็นสัญลักษณ์เชิงปรัชญาเช่นไม้ฉากที่หมายถึงความยุติธรรมและวงเวียนที่หมายถึงการรักษาสมดุลของชีวิตในปัจจุบันคาดการณ์ว่ามีสมาชิกกลุ่มฟรีเมสันอยู่ประมาณ6 ล้านคนทั่วโลกCBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ